ริการไม่ได้เป็นบริการแล้วก็อย่างที่บอกค่ะกรรมกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ดูว่าใครคือคนวางยาฆ่าพ่อลีน่า ดูจากสายตา โอเคพี่โบพี่มาฝากทิ้งท้ายหน่อยแล้วกัน ครับผมก็ช่วยเชียร์หน่อยละกัน เพราะว่าครึ่งหลังแล้วเนาะเราก็จะได้รู้ตัวตนที่แท้จริง แล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยว่าให้กำลังใจตัวละครกรด้วยว่าแบบเฮ้ยจะช่วยใครดีนะสองจิตสองใจไปทางไหนดีนะครับผมนะเชียร์กันด้วยครับ